ถึงเขาจะเป็นแค่สัตว์เลี้ยงเขาก็มีความรู้สึกมีหัวใจเหมือนกับคนเรานี่แหละใครจะคิดยังไงไม่รู้นะเราคนหนึ่งที่รักเขาเหมือนคนในครอบครัวรักเขาเหมือนลูกไม่อยากจะคิดเลยถ้าวันหนึ่งเขาไม่อยู่เราจะเสียใจแค่ไหน